หันลูกหันฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยเอ้ยเอาแบบแล้วก็ทาทาซอสไว้เนี่ยฝั่งนี้ทาซอสเสร็จก็พลิกไปข้างหนึงปุ๊บปุ๊บพลิกไปข้างดูโดนไฟแล้วฝั่งนู้นโดนไฟแล้วก็เริ่มทาซอสใหม่ฝั่งนี้ทาซอสพอซอสตัวถึงแล้วก็นี่หันไปอีกข้างลูกนะนี่หันไปข้างลูกจะได้โดนไฟทั่วถึงนี่มันจะได้สุกทั้งตัวลูกอร่อยแล้วตอนนี้อร่อยแล้วลูกนะอร่อยไหม